แลบลิ้นแบบไหนน่ารักกับยังไงดีวะอันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเคมีของนักแสดงซึ่งมันมีอยู่ฉากหนึ่งที่มันเป็นเคมีที่พี่ชอบมากแล้วพี่รู้สึกว่าโคตรพิเศษอะไรเงี้ยเป็นซีนที่เต๋โอเอ๋วแล้วก็แก๊งเพื่อนเนี่ยมานั่งหลบมุมกันอยู่ที่มุมหนึ่งในห้องเรียนพิเศษเต๋ก็คุยกับตาลว่าแบบวันหยุดจะไม่ได้ไปหานะเพราะจะไปติวหนังสือกับเพื่อนๆที่รีสอร์ทของโอเอ๋วอะไรเงี้ยแล้วก็เพื่อนๆที่รู้สึกว่าพอเต๋เขาขอตาได้สำเร็จทุกคนก็แบบยินดีดีใจแล้วว่าแบบโอเควันหยุดนี้กูจะมีคนติวแล้วคือเต๋แล้วทุกคนก็พากันเดินออกไปแต่ในขณะที่การที่พาเดินออกกันไปเนี่ยโอเอ๋วที่รู้สึกว่าอยากอยู่กับเขาอยากอยู่ใกล้เขาความรู้สึกที่เริ่มชอบแล้วอะไรเงี้ยค่อยๆเดินถอยหลังแล้วก็เดินมานั่งข้างเขาอะไรเงี้ยโอเคบ๊ายบายถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะโอเคบ๊ายบายอะไรพอวางสายจากตาลเสร็จแล้ว2คนเขาก็คุยหยอกล้อต่อกันแล้วก็ค่อยๆแลบลิ้นออกมาก็ปรากฏว่ามันก็แบบน่ารักตั้งแต่เพลงแรกๆเลยโดยที่พอโอเอ๋วแลบลิ้นเสร็จไอเต๋มันก็แลบลิ้นกลับแล้วมันเป็นความรู้สึกว่าพอแลบลิ้นแล้วมันก็อยากจะแกล้งกันไปแกล้งกันมาเป็นความรู้สึกว่าเราอยากอยู่ใกล้เขาเป็นความรู้สึกว่าเราอยากจะสัมผัสตัวเขาเนี่ยโดยที่ยังไม่ข้ามเส้นไปเป็นคนรักด้วยนะเพราะเรายังไม่ได้รู้ตัวว่าเราชอบเขาอะไรเงี้ยเป็นโมเมนต์ที่รู้สึกว่ามันโคตรพิเศษมากๆสำหรับพี่เจ็บมาตบเบาๆเองเจ็บดูแค่นี้เมื่อกี้ก็ได้ดังแป๊ะไม่ดังไม่มีเสียงเลยไม่มีเสียงเลยเว้ยงั้นผมไปฉี่ครับฉี่บ้านนู้นเนี่ยไม่อยากมาฝั่งนี้ไปบ้านเอาบีโมนะโมลิขิตอะไรนะอันนี้งัวได้ซีนเลยนะไม่ชอบให้ตบหน้าแล้วเขาตบสุดแรงเลยแล้วก็เลยบอกว่าพอนะรอบหน้าไม่ต้องตบแรงขนาดนี้ร้องไห้อะไรคะจะมันเป็นแค่ตายนะมันเป็นแค่แบบจะร้องไห้ทำไมไม่ของตั้งถ่ายไม่ดีใช่ไหมต้องรอไม่ต้องรอนี่มึงเล่นซีนกุ๊กกิ๊กมึงจะมาร้องไห้ทำไมที่เมื่อวานกูบิวชัดโอ้โหที่หลังเนี้ยตบแรงอย่างนี้นะราชรถวันนี้เป็นซาเล้งจ้านี่มึงถ่ายอะไรฉากที่พี่ประทับใจก็คือฉากที่เต๋กับโอเอ๋วเขานั่งซาเล้งกันแล้วเราก็ไปถ่ายกันที่โอทาวซึ่งช่วงเวลานั้นก็ประมาณสัก3 ทุ่มแต่ว่าการที่เราจะถ่ายฉากบนรถเนี่ยมันจะต้องมีการลิฟต์รถการลิฟต์ก็คือว่าให้เต๋กับโอเอ๋วเนี่ยอยู่บนแพลตฟอร์มอันนึงแล้วก็ทีมงานอยู่อีกอันนึงแล้วก็มีกระบะลากทั้งทีมงานและนักแสดงไปด้วยกันไม่เคยหรอยังก่อนเคยด้วยคำที่ซาเลนเนี่ยมันจะมีการทรงตัวที่ยากกว่าปกติเลยเราก็ต้อง acting จำบทด้วยมีอินเนอร์ด้วยมีแบ็กกราวด์ด้วยมันเลยเหมือนว่าเราต้องโฟกัสหลายอย่างมากเลยเอาจริงอะมึงจะบอกใครนะห้ามบอกนะทุกคนว้าโอ้โห
ซีนที่มันว่าไงอ่ะมันมีเสน่ห์ของมันนะสำหรับผมอะผมรู้สึกว่า การคุยกันโดยที่เหมือนกับว่ามองทางไปด้วยขับรถไปด้วย คือไม่ได้มองหน้ากันแต่ energy sync กันตลอดเลยมันมีเสน่ห์ของมันอยู่ ทางช้าผ่านครับเอสเลดจ้ะ ผ่านครับ เทคนิคเอสเลด เดี๋ยวไปเอารถจอยเล้งลงก่อนนะ เล่นดีพูดคล่องหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยนะพี่ผ่านไหมตัวไปเฟซที่เดิมเลย จำไม่ได้ ไป แล้ว ต้นถนนเลย ผ่านไหมผ่านนะ ผ่านจ้า แต่ไม่คิดว่าผ่านนะ อยากถ่ายใช่ไหมอยากถ่ายใช่ไหมฮะ ซีนเนี่ยมันเป็นซีนที่มันมีอารมณ์หลากหลายมาก เพราะว่าตัวละครต้องแบกความรู้สึกที่เขางอนกันอยู่เขาแบบไม่รู้จะเคลียร์กันยังไง เพราะว่าตั้งแต่ที่เรากลับมาเป็นเพื่อนสนิทกันอ่ะเราก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์ที่มันงอนงอกันแบบนี้มาก่อนฉะนั้นอ่ะการหาวิธีการของตัวละครที่เขาจะต้องมาเคลียร์กันอ่ะมันก็ยากอยู่แล้วอย่างเงี้ยบิลกิ้งกับพีพีเขาจะต้องแบกความรู้สึกของเต๋กับโอเอ๋วสิ่งนี้มาก่อนเพื่อให้ซีนมันคลี่คลายก่อนแต่ขณะเดียวกันมันก็จะมีอีกอารมณ์หนึ่งที่เต๋เริ่มรู้สึกอะไรบางอย่างกับโอเอ๋วแล้วก็ต้องค่อยๆเปิดเผยออกมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย มึงก็เหมือนกัน มีอะไรก็บอก เรื่องเรียนไม่เรียนอะฟังได้หมดแล้วเวลาของกูอะอย่าเอาไปให้คนอื่น ก็เหมือนกัน เวลาของกูอะก็อย่าเอาไปให้คนอื่น เป็นประโยคที่แบบเราไม่ต้องพูดตรงๆเลยว่าเรา priority ต่อกันอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงเวลานี้นะที่เราต้องเจอกันนะมันจะไม่เป็นของคนอื่นนะมันจะเป็นของเราสองคนเท่านั้นพอพูดแล้วเขาแบบมันโรแมนติกมากๆเลยตอนที่พี่คิดบทนะแล้วพี่ก็อยากเห็นเป็นภาพอย่างเงี้ยแล้วบิลกิ้งกับบีบีเขาก็ถ่ายทอดสิ่งนี้ออกมาได้แบบดีมากๆรวมถึงโมเมนต์สุดท้ายที่พอเขาเริ่มเคลียร์ใจกันแล้วก็เริ่มมาแบบติดกันแล้วก็หอมหัวสิ่งที่บรีฟคือว่ามันจะต้องเกิดความเคอะเขินอะไรบางอย่างจนทำตัวไม่ถูกจนทุกอย่างแบบประดับประเดิดไปหมดแบบอยากจะตีเขาหรืออยากจะเข้าไปทุบเขาหมั่นเคี้ยวเขาอะไรเงี้ยมันหลากหลายความรู้สึกอะไรเงี้ยซึ่งสถานการณ์นั้นก็เป็นสถานการณ์ที่ทั้งสองคนก็ลองเล่นและอินพไว้ออกมาเหมือนกันอะไรเงี้ยโดยที่มีมาร์คทายก็คือแบบดมหัวอะไรเงี้ยก็ลองกันหลายเทคมากว่าเทคไหนเวิร์กอะไรเงี้ยครับก็จนสุดท้ายแล้วก็เทคที่คนดูได้เห็นอ่ะก็พี่ว่ามันก็โคตรพิเศษมากย้ายกลิ่นอะไรวะไม่หอมจังก็ใช้กลิ่นมะพร้าวเหมือนเดิมนะ เคยกินเหนื่อยไหม ไม่เคยเหนื่อยนะครับ ไม่เหนื่อยจริงเหรอ จริงไม่เรียนเช้าเนี่ย สูงไหมเว้ย อย่างนี้ก็ได้ก็บอกไปแก้ๆอันนี้ก็ได้ นั่งเรือดำน้ำพูดภาษาจีนร้องเพลงจีนใส่ชุดชั้นในลงทะเลลงสระร้องไห้หัวเราะ สู้ไหม แล้วมันก็ลากไปถึงซีนสุดท้ายของ EP 3 ซึ่งเป็นซีนสำคัญอีกซีนหนึ่งที่ตัวพี่ก็เป็นห่วงเหมือนกันในตอนถ่ายว่าไม่รู้ว่าตัวน้องเขาจะถ่ายทอดออกมายังไง แล้วก็รวมถึงตัวบิวกิ้นบีด้วยว่าจะออกมาเล่นยังไงนะซึ่งจริงๆแล้วฉากนี้เป็นฉากที่พี่รีโชว์ นี่เนาะ อย่างนี้ นี่ลงสี่เหลี่ยมก่อน สี่เหลี่ยมก่อนแต่มันไม่ใช่สี่เหลี่ยมก่อนมันต้องขวาลงขวาลงขวา ซุบก็เลยเขาก็เลยจับมือ ตอนนี้นะ ชนเอามือเอาหัวชนหลังแล้วก็อ้อมไปทางอื่นบอกมึงก็มุดเนี่ยเล่นไปเลยครับแล้วก็รอบแรกอ่ะจะเป็นบล็อกกิ้งอีกแบบนึงคือจะเป็นบล็อกกิ้งที่เตะแล้วเอวนั่งหันหน้ามาให้กล้องคือนั่งหันหลังให้หน้าต่างเนี่ยครับซึ่งตอนนั้นน่ะตัวพี่กับตัวตากล้องพี่ตั้งเองเขาก็อยากจะเปิดหน้าต่างแต่ว่าตอนนั้นในเวลาที่ถ่ายทำนะครับ
มันมีเสียงมอเตอร์ไซค์กับเสียงรถค่อนข้างดังอะไรเงี้ยก็เลยกลัวว่าเสียงที่จะอยู่ในฉากอะจะเอาไปใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีหลายๆอย่างที่มันจะต้องเกิดการเล่นสดมันเหมือนเรามาพากย์ทับไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจปิดหน้าต่างตัวปรากฏว่าพอถ่ายไปปุ๊บจริงๆแล้วตัวน้องเขาเล่นดีมากแต่สุดท้ายแล้วพอพี่เอามาตัดต่อพี่ก็มาดูแล้วพี่ก็รู้สึกว่าแบบมันมีหลายๆอย่างที่พี่ยังอยากแก้ไขมันอยู่อะไรเงี้ยครับถ้ามันเปิดหน้าต่างมันจะมีความโรแมนติกอีกแบบหนึ่งด้วยคือมันจะมีความรู้สึกว่าต่อให้มันเป็นที่ปิดอะแต่ว่าหน้าต่างมันก็ยังเปิดมันยังสามารถมีคนอื่นรับรู้ได้อยู่มันมีความรู้สึกที่ถูกซ่อนไว้อยู่ในซีนด้วยอะไรเงี้ยพี่ก็เลยตัดสินใจว่าพอพี่ได้กลับไปถ่ายฉากอื่นๆที่จะต้องแก้ไขในเรื่องต่อฉากนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งฉากที่พี่อยากจะถ่ายรอบหนึ่งอะไรเงี้ยพอเข้ามาใกล้เสร็จปุ๊บแล้วมันก็จะใกล้ๆกันแล้วก็มองหน้ากันใช่ปะแล้วก็จมูกดึบแล้วก็มือนั่นแหละคือมือแล้วค่อยขึ้นมาเกาหลังซึ่งบิวกิ้นต้องเกาจากกลางหลังก่อนนะเกากลางหลังแล้วก็ไดนามิกขึ้นมาตรงนี้เหมือนโผล่ขึ้นมาด้านบนตรงนี้เป็นสัญญาณให้ค่อยๆพลิกแล้วบิวกิ้นก็เหมือนบิวกิ้นต้องเนียนเกา2 มือไปด้วยพีต้องเอาขึ้นอีกพีต้องให้หน้าชนหน้าต้องให้หน้าชนหน้าสมมติเอาขึ้นมาพอขยำเสร็จปุ๊บไม่มีหนีออกตัวถอยตัวปุ๊บงงอะไรเราเลยเป็นคนเดินเกมเองเบียนเหรอนั่นฝั่งนู้นดันมาสัก1 ทีลองดูขาปัดครับมือหนึ่งดีแบบสุดๆโอ้โหจังหวะนี้ดีมากแต่วันนี้นั่นดีจริงอันนี้ต้องยอมเขาวันนี้ใช่เพราะว่าซีมันขึ้นลงก็ถือว่าบิวกิ้นบีค่อนข้างที่จะถ่ายทอดฉากนี้ออกมาได้ดีมากไม่ใช่แค่นักแสดงเบื้องหน้าอย่างเดียวที่โคตรพิเศษสำหรับพี่คือทีมงานเบื้องหลังก็โคตรพิเศษเหมือนกันที่การที่สุดมันก็ต้องทำเนี้ยมันจะมีฉากสำคัญซึ่งบริเวณที่เราถ่ายมันจะต้องเกิดการปิดถนนเพราะว่าสถานที่แห่งนั้นมันเป็นสถานที่ที่รถวิ่งไปวิ่งมาตลอดอะไรเงี้ยเราก็จะต้องแบบมีการวางแผนว่าเราจะวิ่งกันแค่เส้นไหนกล้องจะตั้งยังไงเพราะว่าเราจะต้องเกิดการปิดถนนอะไรเงี้ยนั้นอ่ะ4 แยกจะใช้ไฟแดงโอเครถมันจะวิ่งตัดไม่ได้เพราะไฟมันแดงโอเคแล้วเรากั้นรถเส้นนี้เอาวันนั้นก็วางแผนกันเลยว่าพีเริ่มจากบ้านเต๋นะพอวิ่งเสร็จปุ๊บวิ่งออกมาเสร็จปุ๊บพอหลุดกล้องแล้วถ้าพี่สั่งคันปุ๊บอะยืนรออยู่ตรงนี้เพราะเดี๋ยวจะมีมอเตอร์ไซค์ทีมงานพารับกลับไปที่มาร์คเดิมอะไรเงี้ย
และรวมถึงตอนนั้นอ่ะโปรเจกต์มันยังไม่ได้ถูกเปิดเผยด้วยฉะนั้นอ่ะมันก็ค่อนข้างคอนเซิร์นนิดนึงว่าเสื้อผ้านักแสดงหรือว่าฉากหลายๆฉากจะถูกหลุดออกไปอะไรเงี้ยนั้นมันก็แบบทีมงานทุกคนก็จะต้องแบบเอาผ้าคลุมไปตลอดอะไรเงี้ยเพราะสุดท้ายแล้วเห็นแล้วมันจะไม่เซอร์ไพรส์มันจะไม่สดใหม่อะไรเงี้ยสุดท้ายแล้ววันนั้นก็ผ่านไปได้ด้วยดีแม้ว่าเราจะมีการปิดถนนแบบหลายมุมก็ตามอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกคนก็ร่วมมือร่วมใจกันทำให้วันนั้นเป็นวันที่สมบูรณ์แล้วก็เป็นฉากที่ดีอีกฉาก แต่มีลื่นขึ้นมานิดนึง หายไปวันนี้อีกได้ไหมจะเป็นอะไรก็ได้อะจะไปได้ไหมอะเมื่อกี้หายไปวันนี้อีกได้ไหมถ้ากูจะเป็นอะไรก็ได้อะกูขอเป็นแฟนมึงได้วะ การที่ได้เล่นเป็นตัวละครนี้การที่ได้มาทำงานตรงเนี้ยกับพี่บอสเนี่ยคือรู้สึกประทับใจมากกับพี่ทีมงานทุกคนแบบทุกฝ่ายจริงๆไม่ว่าจะเป็นแบบตากล้องเบื้องหลังพุ่มกับคือคอสตูมคือทุกคนจริงๆคือรู้สึกว่ากองถ่ายนะมันเป็นกองถ่ายที่อบอุ่นมากคือทุกคนให้ความรู้สึกทุกคนแชร์กันแบบครอบครัวมากแบบพี่น้องมากคนแบบทำด้วยใจจริงๆก็สำหรับผมจริงๆผมแบบ ไม่รู้จะพูดอะไรในความรู้สึกผมมันแบบ มาตรงนี้มันคือเกินฝันนะหมายถึงการที่เราได้มาเล่นอยู่ตรงนี้และการที่เราได้มาเล่นเรื่องนี้จริงๆความรู้สึกของการตั้งแต่เริ่มถ่ายทำก่อนทำจนถึงตรงนี้ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกกดดันมากแล้วก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็รู้สึกโอ้โหพอพูดอย่างนี้แล้วยังรู้สึกว่ายังไม่อยากจะเชื่อเลยว่ากดดันมากดีใจมากแล้วก็แบบพูดว่าไงอ่ะคือทุกคนตั้งใจจริงๆแล้วเหมือนกับว่าทุกคนตรงๆคือทุกคนเป็นกำลังใจของกันและกันก็เหมือนที่พี่กินพูดเลยครับก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ทุกคนตั้งใจจริงๆแบบตั้งใจกันมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนได้รับชมมันแล้วก็หวังว่าจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากมันไปด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกคนสำหรับทุกคนที่ดูนะครับก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามชมซีรีส์ของเรา5 ตอนเพราะพวกเราตั้งใจกันจริงก็ขอบคุณมากๆครับแอคชั่นผ่านหมดยังหมดแล้วก็ที่ภูเก็ตจ้า ฉันเลือกที่จะเก็บแทนที่จะพูดออกไปฉันเลือกที่จะปิดดีกว่าเห็นเธอเปลี่ยนไปความจริงที่ซ่อนอยู่รู้ไม่ยากเท่าไรที่ต้องเก็บไว้แค่คนเดียวฉันฝืนไม่ได้แล้วไม่รู้ว่าถ้าฉันคิดไปเกินกว่านี้จะผิดไหมฉันยอมแพ้เธอไปแล้วไงก็ยอมรับว่าใจมันมีเพียงแค่เธออยากสารภาพแค่ไหนต้องพูดว่าอะไรฉันก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าอาการแบบนี้มันแปลว่าอะไรคงไม่จำเป็นที่เราต้องเข้าใจรู้แค่เพียงมันโคตรพิเศษก็ถึงช่วงเวลาสุดท้ายแล้วอันนี้ก็เป็นด็อกเมนทารี่ EP สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ส่วนตัวพี่ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยที่ติดตามซีรีส์เรื่องนี้มานะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคอนเทนต์เรื่องนี้จะสร้างรอยยิ้มสร้างกำลังใจสร้างการเรียนรู้ใหม่ๆให้กับคนดูทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณนาดาบางกอกแล้วก็ไลน์ทีวีมากที่ร่วมกันทำให้เกิดคอนเทนต์เรื่องนี้เกิดขึ้นมาแล้วก็ถ้าใครยังอินเรื่องนี้อยู่แล้วก็ยังชื่นชอบอยู่ก็ดูย้อนหลังได้บนไลน์ทีวีนะครับ
แล้วก็หวังว่าความรู้สึกดีๆนี้จะถูกถ่ายทอดให้กับทุกๆคน แล้วก็ชวนเพื่อนๆทุกๆคนมาลองมาดูกัน ใครที่ยังไม่เคยดูก็ลองมาดูกันนะครับไลน์ทีวีพบกันใหม่ในพาร์ท 2นะครับสวัสดีครับ ฉันก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า